สวัสดีครับเรามารีวิวหลังจากการเปลี่ยนสปีดเซนเซอร์นะครับเนื่องจากเข็มความเร็วไม่ขึ้นนะครับตัวเลขดิจิตอลระยะทางก็ไม่เปลี่ยนแปลงมาดูนะครับหลังจากเปลี่ยนตัวนี้แหละนี่คือสปีดเซนเซอร์ของรถยนต์ Isuzu D-Max นะครับมาดูว่าจะมาทดสอบหลังจากเปลี่ยนแล้วโอเคมาดูกันครับลดเยอะสักหน่อยตัวเลขตอนนี้ลองมาครับปรับเปลี่ยนได้หมดเข็มต่างๆก็ปกติอยู่นะครับแพลตินัมIsuzu D-Max แพลตินัม 3,000 ซีซีนะครับมาดูกันเรื่องเกียร์ออโต้กันนะครับตอนนี้ความเร็วเข็มความเร็วขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากเปลี่ยนสปีดเซนเซอร์ตามที่เรื่อง X2 บอกโค้ดมาครับแต่ว่าไฟเช็คเอนจินยังโชว์ขึ้นอยู่เดี๋ยวจะทำการดับไฟหลังจากเปลี่ยนสปีดเซนเซอร์แล้วก็ดับไฟได้นะครับตัวเลขระยะทางก็ยึดขึ้นปกติแล้วนะครับความเร็วก็ขึ้นปกติแล้วเดี๋ยวเรามาลบโค้ดกับเครื่อง X2 นะครับเมืองเอเชีย OBD-BD2 ออโต้สแกนอินดิทโค้ดนะครับตอนนี้ไฟก็ได้ดับลงไปแล้วนะครับไปชูเครื่องยนต์โอเคนะครับโค้ดที่ระบุว่าเสียก็ได้ดับไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นปกติแล้วนะครับการเปลี่ยนสปีดเซนเซอร์ของรถยนต์ Isuzu D-Max Platinum 3,000 ซีซีจากร้านอวยพรอิเล็กทรอนิกส์เกาะสมุยได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ